ของให้แม่หน่อยได้ไหมครับฟังนะอันนี้มันเป็นยาของชาโคเป็นยาบำรุงขนนะคะบำรุงขนไม่ให้ขนร่วงนะครับอันนี้คือยาถ่ายพยาธิของชาโคเหมือนกันอันนี้คืออาหารเม็ดของน้องชาโคอันนี้คืออาหารเปียกของชาโคเหมือนกันแม่อยากได้ยาที่บำรุงขนน่ะบำรุงขนไม่ให้ขนร่วงล่ะตัวไหนครับตัวไหนฟังไหมเนี่ยเก่งมากเลยครับคนรอครับเก่งครับคนรอ